คุณรู้ไหมครับในหัวคุณตอนนี้มีคลื่นวิทยุทำงานอยู่ตลอดเวลามันคือคลื่นสมองครับถ้าคุณกำลังเครียดสมองจะปล่อยคลื่นเบต้าออกมาถี่ยิบแต่ถ้าคุณผ่อนคลายสมองจะเปลี่ยนเป็นคลื่นอัลฟาที่สงบกว่าความเจ๋งคือถ้าเราฝึกควบคุมคลื่นเหล่านี้ได้เราจะสามารถเพิ่มสมาธิหรือลดความเครียดได้เหมือนกับเรามีรีโมทคอนโทรลสั่งการสมองตัวเองเลยครับเรื่องของสมองยังมีอะไรสนุกอีกเพียบถ้าอยากรู้เรื่องลับๆของร่างกายคุณให้มากกว่านี้กดติดตามช่องผมไว้นะครับ